ผมเชื่อว่าเราทุกคนเนี่ยต่างก็มีความฝันกันทั้งนั้นนะฮะแล้วผมก็เชื่อด้วยว่าความฝันที่มันแล่นอยู่ในหัวของเราเนี่ยภาพที่มันอยู่ในหัวของเราเนี่ยมันจะไม่มีวันเหมือนกับความเป็นจริงเมื่อคุณได้ก้าวไปถึงความฝันนั้นจริงๆหรอกนั่นก็เพราะว่าเวลาเรานึกถึงความสำเร็จในหัวของเราเนี่ยผมว่าเราเห็นภาพนั้นเป็นจุดเว้ยแต่ว่าในชีวิตจริงแล้วเนี่ยคุณจะเห็นมันเป็นเส้นเว้ยมันจะเป็นเส้นจากที่คุณอยู่ตอนนี้เนี่ยจุดที่คุณอยู่ตอนนี้เนี่ยลากไปจนถึงจุดของความฝันของคุณและไอ้เส้นนั้นเนี่ยก็คือบ่งบอกถึงความลำบากแล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณได้เจอระหว่างทางแล้วเอาเป็นว่าความฝันของผมนั้นเนี่ยก็คือได้เดินทางรอบโลกแล้วได้ไปสำรวจกับสัมผัสสิ่งและสถานที่ต่างๆที่เป็นต้นแบบให้กับตัวเกมอนิเมะหรือว่าหนังที่ผมนั้นประทับใจแล้วก็ไปเก็บไปถ่ายภาพบรรยากาศเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็เอามาเล่าเป็นเรื่องราวการผจญภัยของผมให้กับทุกๆคนได้ดูกัน Do you already want to put some stuff in my suitcase so we don't have to do that in the hotel? Because I want to use it on the plane as a prop when we film. Okay, so what are we going to do with this? Yeah. Just take my jeans. Yeah. Ripped jeans. You know what's weird? What? My suitcase seems less full than when I got here. Well. แล้วเพื่อทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงเนี่ยผมเลยคิดกับตัวเองว่าโอเคผมต้องเริ่มตอนนี้แล้วแหละโปรดักชันตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้สวยหรูเหมือนกับจุดของความฝันที่ผมคิดไว้ในหัวผมแต่ว่าถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เนี่ยความฝันนั้นก็คงจะไม่มาถึงสักทีช่วงคริสต์มาสของปีที่ผ่านมานี้เนี่ยผมเลยได้ออกเดินทางไปถ่ายงานโปรดักชันแรกของผมนะฮะไปที่สกอตแลนด์เหตุผลที่ผมเลือกไปสกอตแลนด์เนี่ยเพราะมันเป็นสถานที่ที่เป็นต้นแบบให้กับเกม Pokemon Sword and Shield บนเครื่อง Nintendo Switch และด้วยความที่ผมเป็นแฟนบอย Pokemon มาตั้งแต่เด็กนี่นะฮะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่เหมาะสมแล้วแหละที่จะเปิดงานโปรดักชันความฝันของผมเนี่ยกับเกมที่ผมชอบผมเลยได้ถือโอกาสนี้เนี่ยชวนเพื่อนนักถ่ายรูปที่มหาลัยของผมอีกคนนึงนะครับผมเราไปถ่ายงานที่สกอตแลนด์ด้วยกัน3 วัน 2 คืนตอนนี้เลยอยู่กันที่สนามบิน Schiphol Airport นะครับผมเป็นเวลา8 นาฬิกาตรงนี่เป็นครั้งแรกที่ผมออกทริปไปถ่ายงานตัวเองเหมือนกันนะครับผมลงทุนหนักมากแต่ว่าความตื่นเต้นก็หนักตามกันคือผมรอลุ้นสภาพอากาศไปทั้งอาทิตย์แล้วเว้ยคืออาทิตย์ก่อนนะพายุทอร์นาโดลงตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในเมืองจะฝนตกไหมนะก็รอลุ้นกันต่อไป Smoking is still not permitted until you have reached it. We'd like to say goodbye to you now. We hope you enjoyed the flight with us today, and we'd like to wish you happy holidays and a happy new year. Thank you and goodbye. แล้วโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เป็นทริปที่สนุกมากนะสนุกมากจริงๆแต่ว่าพอหลังจากที่เรากลับมาจากทริปนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่คริสต์มาสตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าการตัดต่อถ่ายทำของผมทาง post production เนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ผมคิดเลยแม้แต่น้อยก็อย่างที่ว่าแหละนะครับผมความฝันที่คิดไว้ในหัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นจริงเหมือนกับสิ่งที่เราได้เจอกันหรอกนะฮะคือผมลำบากกับการพยายามทำให้วิดีโอนี้เนี่ยออกมาเป็นวิดีโอที่ดีที่สุดเป็นเวลา2 เดือนเต็มๆจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยแม้แต่น้อยจนถึงจุดๆนึงเนี่ยผมคิดว่าผมอยากจะ cancel โปรเจกต์นี้แล้วก็โยนมันทิ้งไปเลยซะดีกว่า Where do we need to go? Okay, that one is there. So it's that one? Follow me ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการสู่เมืองเอดินบะระประเทศสกอตแลนด์นะฮะสำหรับคนที่ยังเดากันไม่ออกนี่นะฮะเหตุผลที่ผมมาในเมืองนี้เนี่ยเพราะมันเป็นต้นแบบของเขตเมืองกาล่าในเกม Pokemon Sword and Shield นั่นเองนะฮะเรามากัน3 วัน 2 คืนนะครับผมแต่ถ้าตีกันจริงๆเนี่ยก็จะประมาณ48 ชั่วโมงเต็มๆแน่นอนว่าภายในเวลาเท่านี้เนี่ยเราก็คงไม่ได้เที่ยวทั่วรอบราชอาณาจักรหรอกนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าภายใน48 ชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะได้เจอของดีกันอย่างแน่นอนไปดูกันดีกว่าอย่างที่ว่าไปนะฮะเกม Pokemon ภาค Sword and Shield หรือว่าเขตของแกล่าเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากสกอตแลนด์แต่ว่าก็ไม่ใช่แค่สกอตแลนด์อย่างเดียวนะครับผมแต่ว่าก็คือครึ่งหนึ่งเป็นสกอตแลนด์แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยคือประเทศอังกฤษก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรนั่นแหละนะฮะแต่ว่าผมก็เชื่อว่าสำหรับเราหลายๆคนแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้ไปเที่ยวอังกฤษเองก็คงได้เห็น vlogger ต่างๆไปเที่ยวอังกฤษกันเยอะแล้วนะฮะผมเลยเลือกที่จะไปเที่ยวสกอตแลนด์เมืองเอดินบะระแทนและส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าสกอตแลนด์มันมีความเก่ามากกว่าอังกฤษอยู่เหมือนกันผมบอกทุกคนไปแล้วเป้าหมายทริปนี้เนี่ยคือการโชว์สถานที่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากทำก็คือการถ่ายรูปของสถานที่นั้นด้วยนะครับผมมีไอเดียที่ว่าพอเราถ่ายสถานที่ที่เหมาะกับตัวเกมแล้วเนี่ยเราไปตัดต่อใน Photoshop เนี่ยมันจะออกมาดูดีมากเลยจะเรียกว่าเป็นการตัดต่อแฟนตาซีเข้ามาในชีวิตจริงก็ได้นะแต่ว่าก็เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ธีมของทริปนี้เข้าไปอีกนะครับผมหวังว่าภายใน48 ชั่วโมงนี้เนี่ยเราจะได้รูปดีๆออกมาสักรูปหนึ่งนะครับผม Oh yo that's nice actually Yes, I'm getting better at this. เอาจริงไหมคอนเซปต์การถ่ายรูปโปเกมอนตัดต่อลงมาในรูป
ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ยมันไม่ใช่เรื่องกระจิบกระจ้อยเล็กน้อยเลยนะเว้ยถ้าต้องการจะทำให้มันดูดีได้เนี่ยและผมคืออีหน้าไหนเนี่ยไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนจู่ๆซื้อตั๋วไปสกอตแลนด์เพื่อจะไปถ่ายงานอะไรแบบนี้ออกมา แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าภาพ4ภาพที่ได้ลองตัดต่อออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูแบบสมจริง 100% นะครับแต่มันก็ดูดีอยู่พอถึงระดับหนึ่งนะผมขอพูดอย่างนั้นได้ไหมเอาเป็นว่ามันอาจจะไม่ใช่การฝึกถ่ายรูปที่คุ้มทุนที่สุดแต่มันก็มีความสนุกในตัวของมันเองถึงระดับหนึ่งเหมือนกันนะแล้วผมก็ภูมิใจกับภาพที่ได้มามากพอสมควรเลยจริงๆขอต้อนรับเข้าสู่วันที่2นะฮะเมื่อวานเป็นวันที่ดีมากนะครับก่อนอื่นเลยถ้าลมแรงขออภัยผมพยายามเต็มที่แล้วให้จะปิดไมค์ไม่โดนลมนะฮะเอาเป็นว่าเมื่อวานเป็นวันที่ดีมากนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าผมไม่ได้ถ่ายอะไรเกี่ยวกับโปเกมอนแม่งเท่าไหร่เลยเดินไปเดินมาก็เจอแต่อะไรที่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมแล้วพูดถึงแฮร์รี่พอตเตอร์นี่นะฮะสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับผม Victoria Street เป็นสถานที่ที่ J.K. Rowling นะครับผมได้แรงบันดาลใจในการแต่งหนังสือของเขาแล้วก็ได้แรงบันดาลใจสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นต้นแบบของ Diagon Alley ที่เราเห็นในหนังกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าถ้าไม่ได้รูปโปเกมอนเนี่ยก็จะได้ความรู้สึกแห่งแฮร์รี่กลับบ้านไปนะครับผมอย่างหนึ่งที่ผมต้องบอกเลยผมชอบมากๆสำหรับทริปนี้นะครับผมก็คือก่อนที่ผมจะไปถ่ายทำทริปนี้เนี่ยผมก็ได้ศึกษามาก่อนล่วงหน้าแล้วนะว่าสถานที่ต่างๆที่อยู่ในสกอตแลนด์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากส่วนไหนจากตัวเกมอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่าคือพอผมได้เป็นสถานที่ได้เป็นของจริงเนี่ยนอกจากจะคอนเฟิร์มรีเสิร์ชของผมที่ได้ทำมาเนี่ยบางอย่างที่ผมได้เห็นในตัวเมืองเนี่ยก็ได้ให้แรงบันดาลใจและไอเดียของผมเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็ได้เห็นจริงๆว่าส่วนนี้ของเกมส่วนนั้นของเกมเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากจุดนี้และจุดนั้นของประเทศนี้จริงๆถ้าเราพูดถึงเบสิกของคอนเนคชันนี้จริงๆเนี่ยก็อย่างโปเกมอนบางตัวเลยนะผมอย่างพอตไกส์เนี่ยที่เป็นโปเกมอนน้ำชานะเพราะว่าชาวอังกฤษชาวสกอตแลนด์ชอบดื่มน้ำชาหรือว่าโปเกมอนอย่างออฟสกูลที่เป็นโปเกมอนชาวพังเนี่ยก็เพราะว่าวัฒนธรรมของอังกฤษเนี่ยก็เป็นวัฒนธรรมชาวพังซะส่วนใหญ่ในสมัยก่อนนะฮะแล้วพูดถึงชาวพังเนี่ยก็จะโยงมาถึงเสื้อผ้าที่เขาใส่กันเสื้อผ้าชาวพังที่เราเห็นในตัวเกมหรือว่าเสื้อผ้าของชาวสกอตลายทาทันต่างๆที่ได้มาจากของสกอตในตัวเกมด้วยเหมือนกันอะไรประมาณนี้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผมอย่างเช่นเมืองแชมเปี้ยนวินดอนก็คือลอนดอนแบบชัดเจนเลยนะฮะหรือว่าไฮแลนด์นะครับผมเขตไวแอเรียเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไฮแลนด์นะฮะแหล่งเขตธรรมชาติกว้างขวางตอนเหนือของชาวสกอตนั่นเองนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะปีนขึ้นดอยอาร์เธอร์ซีทนะครับผมตำนานเก่าเขาเล่ากันว่าคือมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกแต่ตำนานเก่าเขาเล่ากันว่าเมื่อก่อนนะผมมีมังกรตัวหนึ่งเว้ยแล้วมังกรตัวนั้นมาไล่กินพวกวัวพวกแกะในเมืองของเอดินบะระและมังกรตัวนั้นมันกินแกะกินวัวเยอะมากจนมันนอนอยู่บนภูเขาลูกนี้แล้วก็ไม่ตื่นอีกเลยจนแข็งตัวกลายเป็นก้อนยอดภูเขาก้อนนี้ที่พวกผมอยู่กันตอนนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวไปกันแหละแต่ว่าก็เป็นสีสันอีกนิดนึงนะจ๊ะไปต่อเอาจริงๆแม้สุดท้ายแล้วเนี่ยถึงผมจะแอบเสียดายอยู่จุดหนึ่งที่ผมไม่สามารถทำวิดีโอนี้เนี่ยออกมาตามรูปแบบโครงสร้างความแกรนที่ผมคิดไว้ในหัวตอนแรกได้แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีมากๆสำหรับผมจริงๆนะแล้วผมก็ไม่เสียดายเลยที่ผมได้ออกไปทำและออกไปถ่ายทริปนี้จริงๆนะครับผมรู้แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะครับเอาประสบการณ์นี้เนี่ยไปใช้กับการถ่ายทำครั้งหน้านะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมแอบเสียดายจริงๆเพราะว่าด้วยความที่ผมพาเราว่าพาเพื่อนผมไปถ่ายงานด้วยกับผมอีกคนนึงเนี่ยผมเลยคิดว่ามันมีความกดดันอีกระดับหนึ่งเพิ่มขึ้นมาในจุดที่ว่าถ้างานนี้ล้มเหลวเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่ล้มเหลวที่ผมคนเดียวแต่ว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับคนที่ไปร่วมงานกับผมด้วยประมาณนั้นนะแต่ว่าความรู้สึกนั้นในตัวมันเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ไปอีกขั้นหนึ่งอยู่ดีนั่นแหละนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะร่วมงานกับใครเนี่ยก็ควรมีปัจจัยนี้เก็บไว้คิดด้วยนะครับผมการเคารพเวลาและแรงงานของคนอื่นนะฮะ You ready? Say yes please. Yes. Let's go. อย่าเพิ่งแปลกใจกันไปที่มันมืดนะครับที่เราเห็นกันตอนนี้เนี่ยคือประมาณ4 โมงอยู่เลยนะแต่ว่าช่วงที่มาเนี่ยเป็นช่วงที่ daylight น้อยสุดของปีนะครับผมแต่ก็ช่างมาเถอะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเวลานึกถึงวัยเด็กนี่นะครับผม2 อย่างที่เด้งขึ้นมาในหัวผมตลอดเวลานะก็คือ1โปเกมอนแล้วก็2คริสต์มาสนะฮะแล้วที่มากันช่วงนี้เนี่ย
ก็มาทริปโปเกมอนช่วงคริสต์มาสกันพอดีด้วยนะครับผมเวลาที่เหมาะเหม็นกันมากเลยนะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตลาดคริสต์มาสที่เมืองเอดินบะระนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ติดตาม IG ผมมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นผลงานที่ผมกับลาร่าไปถ่ายกันก่อนหน้าที่จะทำสกอตแลนด์ทริปครั้งนี้แล้วนะครับผมฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะติดตามผลงานของนางเพิ่มเติมนี่นะครับผมก็ไปฝากกด follow IG ของเขากันด้วยนะครับถือว่าเป็นการช่วยผมขอบคุณเขาทางอ้อมอีกนิดนึงด้วยนะครับผมที่มาร่วมงานกับผมในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะถือว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นการออกมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้สึกของผมต่อทริปนี้ให้ทุกคนกันแบบลวกๆรอสดๆกันนะครับผมพาด้ามีแค่นั้นแหละบาย